ตัวแรกตัวนั้นครับนี่นะครับไม่รู้จะเห็นตอนกัดหรือเปล่านะยอดครับในสุดฝูงนี้เราก็เอาจนได้นะไม่รู้ว่าข้างใต้จะมีหรือเปล่าก็ลองหย่อนดูนะยังมีอยู่นะฝูงนี้ไม่กัดผิวน้ำมาแล้วครับตัวที่3ตัวที่4นะไม่แน่ใจหมายังอยู่ด้วยนะมีสายด้วยนะครับตัวนี้หลุดไปแล้วครับมีสายด้วยจะจับตัวอยู่แล้ว
แล้วครับผมโดนแล้วนะครับเข้าต่อครับกดลงต่อเลยฮะออกมาดีไซน์นะครับตัวนี้กัดป๊อปนะไม่มียี่ห้อครับแต่ผูกไฟที่ตูดครับที่มันกัดไม่ค่อยโดนนะเบ็ดตาเดียวด้วยฮะขยะมันเยอะเราต้องใช้เบ็ดตาเดียวเดี๋ยวรอชมตรงนี้ครับเมื่อเช้าเรามาดูว่ามีฝูงปลาแต่มันกัดเราไม่โดนเลยมาซ้ำมือตามนะโอ้โหตามมากัดนะฮะแต่กัดไม่โดนนะฮะมันตามอยู่เลยนะโอ้โหกัดอีกนะฮะไม่โดนนะฮะถ้ามันเบียด3 ทางก็คงโดนนะแต่มันจะติดขยะค่อนข้างเยอะแล้วก็ยอมเสี่ยงไม่ติดอยู่ปลากัดไม่ติดแต่แล้วก็ไม่ติดต่อครับผม